เคยได้ยินไหมครับการโกหกเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เราต้องใช้คำโกหกอีกเป็นร้อยเป็นพันคำเพื่อมาปิดบังคำโกหกครั้งแรกเอาไว้วันนี้มีเรื่องราวของพ่อค้าคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองฉลาดและตบตาคนทั้งตลาดได้สำเร็จเขาเปลี่ยนน้ำเชื่อมให้กลายเป็นทองคำด้วยคำพูดแต่เขาหารู้ไม่ว่าคำโกหกที่หลุดออกจากปากนั้นกำลังจะเปลี่ยนเขากลายเป็นฆาตกรโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับฟังด้วยกันนะครับบรรยากาศยามเช้าณตลาดกลางเมืองช่างคึกคักและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเสียงของพ่อค้าที่ตะโกนเรียกลูกค้าดังระงมไปทั่วท่ามกลางแผงขายของที่เรียงรายมีอยู่แผงหนึ่งที่โดดเด่นและเนืองแน่นไปด้วยผู้คนเสมอนั่นคือแผงขายของป่าของยอดพ่อค้าหนุ่มผู้มีใบหน้าซื่อสัตย์ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาฉะฉานแต่หากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าแววตาของเขานั้นแพรวๆและซ่อนความเจ้าเล่ห์เอาไว้สินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้ยอดคือน้ำผึ้งป่ายอดเป็นพ่อค้าเพียงคนเดียวที่ผูกขาดการรับซื้อน้ำผึ้งมาจากลุงผาพรานป่าเท่าผู้ซื่อตรงน้ำผึ้งของลุงผาขึ้นชื่อว่าเป็นของดีหอมหวานบริสุทธิ์ทำให้ทุกเช้ามีลูกค้ามารอต่อคิวซื้อที่แผงของยอดจนหมดเกลี้ยงทุกวันแม้ยอดจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่ารับเงินจนมือเป็นระวิงแต่เมื่อถึงเวลาปิดแผงเขากลับมีสีหน้าที่หงุดหงิดงุ่นง่านนั่งมองกองเหรียญด้วยแววตาที่ไม่รู้จักพอสาเหตุที่ขัดใจก็คือปริมาณน้ำผึ้งป่าของลุงผานั้นมีจำกัดส่งได้เพียงไม่กี่โหลทำให้ยอดรู้สึกว่ากำไรที่ได้นั้นไม่ทันอกทันใจความโลภเริ่มก่อตัวในจิตใจเขารีบดีดลูกคิดในหัวสมองอัญชานฉลาดแกมโกงคิดคำนวณอย่างรวดเร็วว่าหากเขามีน้ำผึ้งมาขายเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเขาคงรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างแน่นอนคืนนั้นยอดจึงไม่รอช้าแอบย่องออกไปซื้อน้ำตาลทรายกระสอบใหญ่แบกกลับมาที่บ้านเช่าเมื่อถึงบ้านเขารีบปิดประตูหน้าต่างทุกบานจนมิดชิดลงกลอนอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเห็นชายหนุ่มจัดการตั้งเตาไฟขึ้นก่อกองไฟจนลุกโชนนำหม้อตั้งเตาเทน้ำเปล่าลงไปกะปริมาณให้พอเหมาะแล้วค่อยๆเทน้ำตาลทรายลงไปเขาลงมือเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำเปล่าด้วยความใจเย็นใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆจับจ้องไม่กระพริบปรับไฟอ่อนแรงอย่างชำนาญจนน้ำและน้ำตาลละลายเข้ากันกลายเป็นน้ำเชื่อมเหนียวข้นสีสันและสัดส่วนถูกกะเกณฑ์อย่างแม่นยำเมื่อได้น้ำเชื่อมตามต้องการยอดรอจนมันเย็นลงจากนั้นจึงนำโหลน้ำผึ้งป่าแท้ของลุงผาออกมาเปิดฝาอย่างระมัดระวังเขาค่อยๆเทน้ำเชื่อมผสมลงไปในโหลน้ำผึ้งแท้มือหนึ่งเทอีกมือใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเขาคนวนไปมาอย่างตั้งใจจนเนื้อน้ำเชื่อมและน้ำผึ้งป่าผสานกันกลายเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแนบเนียนยอดใช้ช้อนตักน้ำผึ้งผสมสูตรพิเศษขึ้นมาชิมทันทีที่รสชาติแผ่ซ่านเขาก็สะแยะยิ้มกลิ่มออกมาด้วยความพอใจแม้รสชาติจะหวานแหลมขึ้นเล็กน้อยแต่คนทั่วไปไม่มีทางแยกแยะความแตกต่างนี้ออกแน่ๆหลังจากปรุงแต่งผลงานเสร็จสิ้นยอดจัดการเก็บกวาดอุปกรณ์ต้มน้ำเชื่อมทั้งหม้อไม้พายและเตาไฟนำไปล้างจนสะอาดเอี่ยมไม่ทิ้งร่องรอยให้ใครจับพิรุธได้ชายหนุ่มเดินกลับมายืนชื่นชมผลงานของตนเขาทอดสายตามองโหลน้ำผึ้งสีทองอร่ามที่บัดนี้เพิ่มปริมาณขึ้นมาจนเต็มทุกใบด้วยรอยยิ้มพอใจคืนนี้เขาสามารถเสกสมบัติเพิ่มขึ้นได้ด้วย2 มือยอดค่อยๆดับตะเกียงในห้องเช่าก่อนจะล้มตัวลงนอนหลับตาเตรียมตัวนำสินค้าไปวางขายในเช้าวันรุ่งขึ้นแสงตะวันยามรุ่งอรุณสาดส่องลงมาอาบไล้บรรยากาศของตลาดกลางเมืองกลับมาคึกคักอีกครั้งวันนี้ยอดมาถึงตลาดแต่เช้าตรู่เขาจัดการนำโหลน้ำผึ้งที่เตรียมไว้เมื่อคืนมาจัดเรียงอย่างสวยงามโหลแก้วใส
เผยให้เห็นน้ำผึ้งสีเหลืองอารามต้องแสงตะวันดูน่าหลงไหลเรียงรายมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาเมื่อลูกค้าขาประจำและชาวบ้านเดินผ่านมาเห็นต่างก็พากันมามุงดูด้วยความประหลาดใจเสียงซุบซิบดังขึ้นเส่งแซ่ว่าทำไมวันนี้น้ำผึ้งถึงมีปริมาณมากมายนักเมื่อเห็นดังนั้นยอดรู้ทันทีว่าถึงเวลาเปิดฉากละครเวทีโรงใหญ่แล้วเขางัดเอาทักษะการแสดงระดับปรมาจารย์ที่แอบซ่อนไว้ออกมาใช้อย่างแนบเนียนยอดกระโดดขึ้นไปยืนบนลังไม้กระดานด้านหลังแผงเพื่อให้ทุกคนมองเห็นอย่างชัดเจนเขาฉีกยิ้มกว้างตีหน้าซื่อตาใสไร้เดียงสาก่อนจะเปล่งเสียงตะโกนก้องโกหกหน้าตายพี่น้องเอ้ยฟังทางนี้ก่อนนี่คือน้ำผึ้งป่าแท้100%ข้ารู้ว่าพวกท่านรอคอยของดีข้าลงทุนจ้างคนบุกป่าฝ่าดงเสี่ยงตายไปตีรังผึ้งมาด้วยตัวเองรับประกันด้วยเกียรติของข้าเลยว่าน้ำผึ้งทุกโหลที่อยู่ตรงหน้าพวกท่านนี้บริสุทธิ์ผุดพองไม่มีผสมแม้น้ำค้างสักหยดเดียวด้วยท่าทางที่ดูขึงขังจริงจังบวกกับคารมที่น่าเชื่อถือราวกับนักปราชญ์ของยอดทำให้ชาวบ้านที่ยืนมุงดูอยู่พากันหลงเชื่อคำลวงนั้นอย่างสนิทใจไม่มีใครคาดคิดเลยว่าใต้ใบหน้าซื่อๆนั้นจะซ่อนความคดโกงเอาไว้ทุกคนต่างควักเงินในกระเป๋าแย่งกันซื้อน้ำผึ้งคนละขวด2 ขวดด้วยความดีใจที่ได้ของดีราคาเดิมเสียงเงินกระทบกันดังกรุ้งกริ้งไม่ขาดสายเพียงไม่นานนักน้ำผึ้งผสมน้ำเชื่อมที่ยอดตั้งใจปรุงแต่งมาอย่างดีก็ถูกกวาดซื้อไปจนขายหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่หยดเดียววันแล้ววันเล่ายอดยังคงใช้วิธีการหลอกลวงแบบเดิมไม่เปลี่ยนยอดขายของเขาพุ่งทะลุเป้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความร่ำรวยเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมีอาหารคาวหวานกินทุกมื้อแม้จะยังอยู่ในห้องเช่าเล็กๆก็ตามชาวตลาดต่างพากันชื่นชมยกย่องสรรเสริญให้เขาเป็นพ่อค้าที่ขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์สุจริตที่สุดในย่านนี้ใครๆต่างแวะเวียนมาอุดหนุนและทักทายด้วยความเคารพโดยไม่รู้เลยว่ากำลังยกย่องคนลวงโลกผู้มีจิตใจละโมบผู้หนึ่งเมื่อตะวันตกดินลับขอบฟ้าไปในทุกๆวันยอดจะปิดแผงแล้วหอบถุงเงินที่หนักอึ้งเดินกลับบ้านด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเมื่อถึงบ้านเขาเริ่มทำกิจวัตรเดิมซ้ำๆคือการแอบออกไปซื้อน้ำตาลทรายมาเคี่ยวให้กลายเป็นน้ำเชื่อมแล้วนำมาผสมกับน้ำผึ้งแท้เพื่อเพิ่มปริมาณเป็น2 เท่าปริมาณเงินทองในหีบสมบัติของเขาเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นทะลักพร้อมๆกับความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมในความฉลาดหลักแหลมของตนเองเขารู้สึกเหมือนราชาที่เสกเงินทองได้ดั่งใจความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนั้นแท้จริงแล้วกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายและคำลวงที่ใหญ่ขึ้นเมื่อวันหนึ่งลุงผาบังเอิญเดินผ่านมาที่ตลาดและแวะมาเยี่ยมที่แผงพรานเฒ่ามองเห็นโหลน้ำผึ้งวางเรียงรายอยู่เต็มแผงราวกับว่าขายไม่ออกเลยสักขวดทั้งที่ความจริงแล้วยอดเพิ่งนำน้ำเชื่อมมาผสมเพิ่มปริมาณเข้าไปจนล้นเมื่อเห็นลุงผามีสีหน้าประหลาดใจเพราะไม่รู้ความจริงยอดจึงฉวยโอกาสนั้นแซงทำหน้าตาสุดแสนจะเศร้าหมองถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วโกหกคำโตออกไปว่าช่วงนี้เศรษฐกิจในเมืองฝืดเคืองอย่างหนักผู้คนไม่มีเงินซื้อน้ำผึ้งจึงเหลือบานเบอะขายไม่ออกอย่างที่เห็นเขาอ้างสารพัดเหตุผลเพื่อขอกดราคารับซื้อน้ำผึ้งจากลุงผาให้ถูกลงกว่าเดิมอย่างน่าไม่อายซึ่งพรานเฒ่าผู้ซื่อตรงก็หลงเชื่ออย่างสนิทใจทว่าการโกหกไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นยอดเริ่มมีอาการหวาดระแวงเพิ่มมากขึ้นเขากังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเพื่อนบ้านจะได้กลิ่นหอมของน้ำเชื่อมที่เขาแอบเคี่ยวในยามดึกสงัดเขาจึงต้องโกหกเพื่อนบ้านรอบข้างว่าเขากำลังป่วยหนักและต้องต้มยาสมุนไพรแก้โรคหอบหืดรุนแรงให้ตัวเองกลิ่นที่โชยออกไปคือกลิ่นยาบ้านเช่าของยอดที่ในอดีตเคยเปิดกว้างเพื่อรับลมเย็นสบายบัดนี้
กลับนำไม้กระดานมาตอกตะปูปิดตายอย่างแน่นหนาทุกบานหน้าต่างจนอากาศแทบไม่สามารถถ่ายเทได้กลายเป็นสถานที่ที่มืดทึบและอับชื้นผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวทำให้จากที่ยอดเคยเป็นพ่อค้าอารมณ์ดีกลับเป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายในยามค่ำคืนที่ควรจะได้พักผ่อนกลับต้องนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมเหงื่อแตกพลักเพราะมักฝันร้ายซ้ำๆมีคนจับได้ว่าเขาขายของปลอมขายของไม่มีคุณภาพเมื่อถึงเวลาออกไปตั้งแผงขายที่ตลาดยอดก็มักจะคอยจ้องจับผิดสายตาและท่าทีของลูกค้าทุกคนที่ตักน้ำผึ้งขึ้นมาชิมเขาจ้องมองด้วยความหวาดระแวงว่าลูกค้าเหล่านั้นจะสามารถรับรู้ถึงรสชาติของน้ำตาลที่แอบซ่อนอยู่หรือไม่ในแต่ละวันยอดต้องใช้สมองอย่างหนักเพื่อคอยจดจำว่าตัวเองได้พูดโกหกเรื่องอะไรและพูดกับใครเอาไว้บ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องราวขัดแย้งกันเองจนกลายเป็นช่องโหว่ชีวิตที่ในเวลานี้เต็มเปี่ยมไปด้วยเงินทองกลับไม่ได้นำพาความสุขมาให้เขาเลยมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดทรมานราวกับว่าตัวเองกำลังถูกกักขังอยู่ภายในคุกแคบๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเป็นคุกที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความโลภและมือของเขาเองในท้ายที่สุดเขาเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นคนเก็บตัวและมีนิสัยระแวงขั้นสุดแม้ว่าในหีบสมบัติจะมีเงินทองกองโตสามารถซื้อความสุขสบายได้แต่ภายในจิตใจกลับไม่มีความสุขต้องคอยเฝ้าระวังตัวทุกฝีก้าวไม่กล้าไว้ใจใครและหน้าที่สำคัญที่สุดคือการท่องจำคำโกหกของตนเองเพื่อไม่ให้ใครสามารถจับพิรุธความผิดปกติได้ในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปในขณะที่ยอดจมอยู่กับความระแวงในโลกมืดมนจู่ๆก็เกิดเรื่องใหญ่ระดับคอขาดบาดตายขึ้นในเมืองเมื่อลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านเศรษฐีใหญ่ได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหันด้วยโรคประหลาดเธอหลับไหลไม่ได้สติราวกับถูกมนต์สะกดความเจ็บป่วยครั้งนี้สร้างความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัสให้กับผู้เป็นพ่อท่านเศรษฐีเอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายแทบเสียสติทุ่มเงินทองมหาศาลเชิญหมอฝีมือดีจากทั่วสารทิศมารักษาแต่หมอทุกคนต่างต้องส่ายหน้ายอมแพ้จนกระทั่งความหวังสุดท้ายมาถึงเมื่อหมอทัพหมอเทวดาประจำเมืองผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือต้องออกโรงมาช่วยเหลือด้วยตนเองเมื่อหมอทัพเดินทางมาถึงเขาทำการตรวจดูอาการของเด็กสาวอย่างละเอียดถี่ถ้วนจับชีพจรและพิจารณาจังหวะการหายใจอย่างตั้งใจก่อนจะหันมาบอกกล่าวข้อวินิจฉัยด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดว่าโรคประหลาดนี้ต้องใช้ยาตำรับพิเศษที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษจึงจะสามารถรักษาให้ฟื้นคืนสติได้ซึ่งในขณะนี้ตัวยาสมุนไพรหายากทุกชนิดหมอทัพสามารถจัดหามาเตรียมไว้ครบถ้วนแล้วทว่ายังขาดกระสายยาสำคัญอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำหน้าที่เป็นตัวนำพาและดึงเอาฤทธิ์ของยาสมุนไพรทั้งหมดออกมาประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบสิ่งนั้นก็คือน้ำผึ้งป่าแท้บริสุทธิ์นั่นเองหมอทัพหันไปหาท่านเศรษฐีที่กำลังยืนหน้าซีดเผือดแล้วเอ่ยกำชับด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและเด็ดขาดที่สุดว่าท่านเศรษฐีจงฟังข้าให้ดีน้ำผึ้งที่จะนำมาใช้เป็นกระสายยานี้จะต้องเป็นน้ำผึ้งป่าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างแท้จริงห้ามมีสิ่งแปลกปลอมอย่างน้ำเปล่าหรือน้ำตาลเจือปนอยู่แม้แต่น้อยนิดหากมีสิ่งอื่นเจือปนแม้เพียงหยดเดียวตัวยาตำรับนี้จะเสื่อมฤทธิ์ลงในทันทีและเมื่อถึงเวลานั้นเด็กคนนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสลืมตาตื่นขึ้นมาอีกเลยก็ได้คำพูดของหมอทัพยิ่งทวีความกังวลและทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของน้ำผึ้งนี้ข่าวเรื่องอาการป่วยประหลาดของลูกสาวเศรษฐีและความต้องการน้ำผึ้งป่าบริสุทธิ์เพื่อช่วยชีวิตได้แพร่สะพัดออกไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่มพูดคุยถึงเรื่องนี้ด้วยความตื่นตระหนกและเอาใจช่วยและเมื่อพูดถึงน้ำผึ้งป่าที่ดีที่สุดทุกคนในเมืองต่างก็นึกถึงพ่อค้าน้ำผึ้งอันดับหนึ่งอย่างยอด
ขึ้นมาเป็นเสียงเดียวกันชาวเมืองต่างเชื่อมั่นว่ายอดผู้แสนซื่อสัตย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจะต้องเป็นความหวังเดียวที่จะมีกระสายยาชั้นเลิศนี้มาช่วยชีวิตเด็กสาวผู้น่าสงสารให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งอย่างแน่นอนเมื่อรู้เป้าหมายที่แน่ชัดหมอทัพก็ไม่รอช้าให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเขารีบคว้าห่อยาสมุนไพรที่เตรียมไว้อย่างแน่นหนาก้าวเท้ายาวเดินแกมวิ่งมุ่งหน้าออกจากเรือนไม้ของเศรษฐีไปยังตลาดกลางเมืองทันทีสีหน้าของหมอทัพเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเร่งรีบเป้าหมายเดียวของเขาในเวลานี้คือแผงขายน้ำผึ้งของยอดพ่อค้าที่ชาวเมืองต่างเลื่องลือและการันตีว่าของดีที่สุดในเมืองหมอทัพเร่งฝีเท้าฝ่าฝูงชนที่พลุกพล่านมุ่งตรงไปยังแผงของยอดเพื่อนำกระสายยาแห่งชีวิตนี้กลับไปคืนรอยยิ้มให้กับครอบครัวของท่านเศรษฐีที่กำลังสิ้นหวังให้จงได้เสียงฝีเท้าหนักแน่นของหมอทัพก้าวเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าแผงขายน้ำผึ้งของยอดใบหน้าของหมอเฒ่าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและร้อนรนหมอทัพไม่รอช้ารีบเอ่ยปากเล่าถึงอาการป่วยปางตายของลูกสาวท่านเศรษฐีให้ยอดฟังอย่างละเอียดพร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดที่จะต้องใช้น้ำผึ้งป่าแท้บริสุทธิ์เพื่อนำไปเป็นกระสายยาช่วยชีวิตเด็กสาวเมื่อยอดได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดใบหน้าที่เคยปั้นยิ้มแย้มก็พลันซีดเผือดลงทันตาเห็นเหงื่อการเม็ดโป้งเริ่มผุดพรายขึ้นเต็มหน้าผากและแผ่นหลังจนเปียกชุ่มไปหมดเขารู้ดีแก่ใจตนเองว่าน้ำผึ้งที่ตั้งเรียงรายอยู่ในโหลแก้วทุกใบตรงหน้านี้ไม่ใช่ของแท้อย่างที่ปากพร่ำบอกแต่มันถูกผสมด้วยน้ำเชื่อมไปแล้วเกินกว่าครึ่งโหลวินาทีนั้นสมองของยอดประมวลผลอย่างหนักหน่วงราวกับพายุที่พัดโหมกระหน่ำอยู่ภายในหัวความคิดสองฝั่งตีกันจนวุ่นวายไปหมดใจหนึ่งของเขาก็รู้สึกหวาดกลัวต่อบาปกรรมลึกๆก็อยากจะเอ่ยปากสารภาพความจริงออกไปเพื่อไม่ให้เด็กสาวต้องมาจบชีวิตลงแต่อีกใจหนึ่งซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าก็ร้องบอกด้วยความหวาดกลัวว่าหากพูดความจริงออกไปเขาจะต้องสูญเสียหน้าตาและชื่อเสียงที่สั่งสมมาชาวเมืองจะรู้ความจริงว่าเขาเป็นคนลวงโลกธุรกิจที่กำลังรุ่งโรจน์จะต้องพังทลายลงย่อยยับและที่สำคัญที่สุดคือเขาแสนจะเสียดายถุงเงินก้อนโตที่เศรษฐีวางเตรียมไว้ให้ในที่สุดความโลภและความรักตัวกลัวตายก็เข้าครอบงำจิตใจของเขาอย่างเบ็ดเสร็จยอมให้ความเห็นแก่ตัวเอาชนะมโนธรรมสำนึกยอดฝืนกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคออย่างยากลำบากเขาพยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติฝืนฉีกยิ้มกว้างขวางที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเอ่ยคำโกหกคำโตออกไปด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้ดูหนักแน่นว่าท่านหมอทัพวางใจได้เลยน้ำผึ้งโหลนี้คือสุดยอดความบริสุทธิ์ข้าเก็บไว้เป็นพิเศษไม่เคยเปิดฝาไม่มีสิ่งใดเจือปนแน่นอนเมื่อได้ยินคำยืนยันเช่นนั้นหมอทัพนิ่งเงียบไปอึดใจหนึ่งเขาจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของยอดชั่วครู่ราวกับค้นหาความจริงที่อาจซ่อนเร้นแต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นและเวลาที่มีจำกัดทำให้หมอทัพไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อใจเขาพยักหน้ารับช้าๆวางถุงเงินก้อนโตลงเพื่อจ่ายเงินแล้วรีบคว้าโหลน้ำผึ้งหันหลังและเร่งฝีเท้าเตรียมนำกลับไปปรุงยาอย่างรวดเร็วยอดยืนนิ่งงันทอดสายตามองดูแผ่นหลังของหมอทัพที่เดินห่างออกไปพร้อมกับนำเอาโหลน้ำผึ้งปลอมนั้นไปด้วยมือของเขาหยิบถุงเงินก้อนโตขึ้นมาเก็บเข้าพกเสื้ออย่างรวดเร็วแม้ใจหนึ่งของเขาจะรู้สึกหวาดหวั่นลึกๆถึงผลลัพธ์อันเลวร้ายที่อาจจะตามมาแต่ด้วยอำนาจของความโลภก็ทำให้ยอดพยายามปัดความกังวลใจเหล่านั้นทิ้งไปให้พ้นจากหัวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีจากนั้นจึงก้มหน้าก้มตาขายของต่อไปราวกับไม่มีเรื่องราวใดเกิดขึ้นเลยณเรือนไม้หลังใหญ่ของท่านเศรษฐีบรรยากาศในค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและเงียบสงัดจนน่าอึดอัด
หมอทัพกำลังง่วนอยู่กับการเคี่ยวยาสมุนไพรด้วยความตั้งใจ เมื่อตัวยาได้ที่เขาจึงนำโหลน้ำผึ้งที่ซื้อมาจากยอดผสมลงไปในหม้อยาอย่างระมัดระวังกลิ่นหอมของสมุนไพรผสมผสานกับความหวานตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้องจากนั้นยาถ้วยสำคัญจึงถูกนำไปค่อยๆป้อนเข้าสู่ริมฝีปากของเด็กสาวที่กำลังนอนหลับตาไม่ได้สติทุกคนในห้องต่างกลั้นหายใจและเฝ้ารอคอยให้ปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นอย่างใจจดใจจ่อทว่าเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปจนกลางคืนสิ่งที่ทุกคนคาดหวังกลับไม่เป็นดั่งที่คิดแทนที่เด็กสาวจะรู้สึกตัวหรือมีสีหน้าดูดีขึ้นตามสรรพคุณของยาเธอก็ยังคงนอนนิ่งสนิทไร้การตอบสนองใดๆความเงียบงันนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่กรีดแทงหัวใจของผู้เป็นพ่ออย่างแสนสาหัสท่านเศรษฐีผุดลุกผุดนั่งด้วยความกระวนกระวายใจเขาเดินวนเวียนไปมาอยู่ข้างเตียงไม่ยอมหยุดพักน้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลรินอาบแก้มสองมือที่สั่นเทาพยายามกุมมือลูกสาวไว้แน่นตลอดเวลาพร่ำเพ้อวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยคุ้มครองความกังวลและตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วห้องทุกวินาทีที่ผ่านไปเชื่องช้าราวกับจะตอกย้ำความสิ้นหวังสร้างความกดดันอันหนักอึ้งให้กับผู้ใหญ่ทุกคนที่ยืนรายล้อมสถานการณ์ที่ไร้ซึ่งการตอบสนองเช่นนี้ทำให้หมอทัพน่าเครียดจัดจนคิ้วขมวดเข้าหากันแน่นเขาไม่เข้าใจว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นที่จุดใดทำไมยาจึงไม่ยอมออกฤทธิ์หมอทัพรีบหันกลับไปตรวจดูตัวยาสมุนไพรอีกครั้งอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่มีผิดเพี้ยนระดับความร้อนของไฟที่ใช้เคี่ยวยาก็พอดีตามตำราทุกขั้นตอนการปรุงยานั้นสมบูรณ์แบบไร้ที่ติเมื่อพิจารณาทบทวนอย่างถี่ถ้วนแล้วสิ่งเดียวที่เป็นตัวแปรสำคัญและเขาไม่ได้เป็นคนหามาด้วยตนเองนั่นก็คือสิ่งเดียวน้ำผึ้งด้วยความสงสัยและต้องการค้นหาความจริงให้กระจ่างหมอทัพจึงรีบเดินตรงไปยังโต๊ะที่วางโหลน้ำผึ้งของยอดเอาไว้เขายกโหลแก้วใบนั้นขึ้นมาส่องดูภายในโหลยังคงมีคราบน้ำผึ้งสีเหลืองทองหลงเหลืออยู่ติดก้นกวดเพียงเล็กน้อยหมอทัพไม่รอช้าเขาตัดสินใจใช้นิ้วชี้ของตนเองล้วงลงไปแตะที่ก้นโหลเพื่อกวาดเอาคราบน้ำผึ้งที่เหลืออยู่นั้นขึ้นมาแตะลงบนปลายลิ้นของตนเองเป้าหมายก็เพื่อต้องการทดสอบรสชาติและตรวจสอบคุณสมบัติที่แท้จริงของกระสายยาที่เขาเชื่อว่าเป็นของบริสุทธิ์ว่ามีสิ่งใดผิดปกติแอบแฝงอยู่หรือไม่ทันทีที่ของเหลวสีทองนั้นสัมผัสกับปลายลิ้นรสชาติหวานแหลมบาดคออันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำตาลทรายที่ถูกนำมาเคี่ยวก็แผ่ซ่านขึ้นมาแทนที่ความหวานละมุนตามธรรมชาติรสชาตินั้นทำให้หมอทัพถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเขาตระหนักรู้ได้ทันทีว่ายาวิเศษที่เขาตั้งใจปรุงขึ้นมาได้ถูกทำลายฤทธิ์ลงอย่างย่อยยับด้วยน้ำผึ้งปลอมที่ผสมน้ำเชื่อมหมอทัพกำมือทั้งสองข้างแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนเฝ้ารอคอยให้แสงแรกมาถึงอย่างใจจดใจจ่อเพื่อที่จะไปคิดบัญชีกับคนลวงโลกเช้าตรู่วันนั้นบรรยากาศในตลาดกำลังเริ่มต้นอย่างคึกคักจอแจทว่าจู่ๆความวุ่นวายก็พลันเงียบสงัดลงราวกับถูกปิดสวิตช์เมื่อปรากฏร่างของหมอทัพเดินนำมาด้วยก้าวเดินที่หนักหน่วงแผ่รังสีความน่าเกรงขามตามติดมาด้วยท่านเศรษฐีใหญ่ที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายสะอึกสะอื้นแทบขาดใจสภาพของเศรษฐีนั้นดูน่าเวทนายิ่งนักทั้งสองบุกตรงดิ่งฝ่าฝูงชนมุ่งหน้ามาที่แผงขายของยอดอย่างรวดเร็วชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าเมื่อเห็นใบหน้าทะมึงทึงของหมอทัพและน้ำตาของเศรษฐีต่างพากันแหวกทางหลีกให้เป็นช่องกว้างด้วยความตกตะลึงเมื่อมาถึงแผง
หมอทัพไม่ได้นำโหลน้ำผึ้งมาปาใส่หน้ายอดหรือนำหลักฐานใดออกมาพิสูจน์ให้ชาวตลาดได้เห็นเป็นประจักษ์พยานแต่สิ่งที่หมอทัพทำกลับเป็นการใช้ความกดดันทางจิตใจที่รุนแรงยิ่งกว่าเขาเดินสืบเท้าเข้าไปประชิดตัวของยอดจนแทบจะเผชิญหน้ากันหมอเฒ่าจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของพ่อค้าหนุ่มด้วยสายตาที่ดุดันและเด็ดขาดราวกับมัจจุราชก่อนที่หมอทัพจะสูดลมหายใจลึกแล้วเปล่งเสียงตะโกนก้องอย่างทรงพลังยอดยาของข้าไม่เคยพลาดแต่เด็กคนนั้นกำลังจะตายเสียงตะโกนนั้นกึกก้องสะท้อนไปมาอยู่ในโสตประสาทของทุกคนก่อนที่หมอทัพจะชี้หน้ายอดถามต่อด้วยน้ำเสียงที่บีบหัวใจที่สุดว่าข้าขอถามเจ้าด้วยชีวิตของเด็กคนหนึ่งน้ำผึ้งของเจ้าผสมอะไรลงไปหรือไม่หากเจ้ายังคงปากแข็งและโกหกอยู่อีกเด็กคนนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอนและตัวเจ้าเองจะต้องกลายเป็นฆาตกรเพียงแค่ได้ยินคำว่าฆาตกรดังขึ้นมาประกอบกับภาพของท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายภาพเหล่านั้นพุ่งทะลวงเข้ากระแทกจิตใจของยอดอย่างจังราวกับสายฟ้าฟาดกำแพงแห่งการหลอกลวงและคำโกหกที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างหนาแน่นและยาวนานบัดนี้ได้พังทลายลงมาจนป่นปี้ไม่มีชิ้นดีความรู้สึกผิดที่ถูกความโลภกดทับไว้ได้ระเบิดออกมามือทั้งสองข้างของเขาสั่นยังควบคุมไม่ได้ขาทั้งสองข้างที่เคยมั่นคงกลับหมดเรี่ยวแรงลงไปเสียดื้อยอดสุดตัวลงคุกเข่ากระแทกกับพื้นดินอย่างแรงต่อหน้าฝูงชนยอดก้มหน้าลงจนคางชิดอกปล่อยเสียงสะอึกสะอื้นออกมาอย่างไม่อายใครปล่อยให้น้ำตาแห่งความรู้สึกผิดไหลรินลงมาเป็นสายอาบตลอดยาวสองข้างแก้มท่ามกลางความตกตะลึงของบรรดาชาวตลาดและลูกค้าที่เคยให้ความเคารพเชื่อถือในตัวเขามาโดยตลอดบัดนี้หน้ากากของคนดีได้ถูกกระชากออกจนหมดสิ้นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างชัดเจนโดยที่ยอดไม่มีข้อแก้ตัวหรือคำแก้ตัวใดที่จะนำมาอ้างได้อีกต่อไปยอดพนมมือขึ้นสั่นๆแล้วเปิดปากสารภาพความจริงอันดำมืดทั้งหมดออกมายอมรับผิดทุกการกระทำโดยไม่เหลือความเย่อหยิ่งใดอีกเลยสิ้นคำสารภาพหมอทัพไม่รอช้ารีบสั่งลูกน้องควบม้าด้วยความเร็วที่สุดมุ่งหน้าไปหาลุงผาที่ชายป่าโชคดีอย่างเหลือเชื่อที่พรานป่าเฒ่าเพิ่งได้น้ำผึ้งป่าแท้รังใหม่มาพอดีน้ำผึ้งบริสุทธิ์ถูกส่งมาให้หมอทัพปรุงยาใหม่ได้อย่างทันเวลาฉิวเฉียดเมื่อตัวยาถูกป้อนเข้าสู่ร่างกายยาสมุนไพรก็ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่และเด็กสาวที่กำลังจะหมดลมหายใจก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แม้เหตุการณ์จะจบลงโดยไม่มีใครตายแต่เศรษฐีใจกว้างพอที่จะไม่เอาความผิดทว่าบทลงโทษทางสังคมที่ยอดได้รับนั้นหนักหนาสาหัสชาวบ้านที่รู้ความจริงต่างรับไม่ได้กับการกระทำของเขาทุกคนรุมประณามว่าหากยอดกล้าที่จะพูดความจริงซื่อสัตย์ต่อตนเองและลูกค้าบอกไปตรงๆว่านี่คือน้ำผึ้งผสมน้ำเชื่อมผู้คนก็อาจจะยังรับได้และอุดหนุนหรืออย่างน้อยก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่การโกหกหน้าตายเพื่อผลประโยชน์คือสิ่งที่ไม่มีใครให้อภัยยิ่งไปกว่านั้นลุงผาผู้เป็นเสมือนผู้มีพระคุณยังประกาศตัดขาดลั่นวาจาว่าชาตินี้จะไม่ขอเผาผีกับคนลวงโลกยอดสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาด้วยคำลวงไปจนหมดสิ้นชายหนุ่มเดินคอตกกลับมาเก็บข้าวของที่บ้านเช่าอันมืดทึบเขายืนนิ่งมองดูหม้อต้มและเศษตะกรันน้ำตาลที่เกาะอยู่ก้นหม้อน้ำตาแห่งความสำนึกผิดล้นออกมาอย่างสุดกลั้นในวินาทีนี้ยอดมิได้ร้องไห้เพราะเสียดายเงินทองแต่เขากำลังทบทวนตัวเองและรู้สึกละอายใจอย่างหาที่สุดไม่ได้เขาเพิ่งตระหนักว่าเพียงแค่หยดน้ำเชื่อมในวันนั้นที่ผสมลงไปเพราะหวังกำไรบังคับให้เขาต้องกลายเป็นคนหวาดระแวงคอยโกหกคนรอบข้าง
หากเขาเลือกความซื่อสัตย์ชีวิตคงไม่พังทลายเช่นนี้และที่เลวร้ายที่สุดมันเกือบทำให้เขาต้องกลายเป็นฆาตกรไปโดยไม่รู้ตัวยอดเดินแบกสัมภาระก้าวเดินออกจากเมืองไปอย่างโดดเดี่ยวทอดทิ้งทรัพย์สินและเกียรติยศจอมปลอมทั้งหมดไว้เบื้องหลังทว่าในระหว่างที่สองเท้าก้าวเดินจากไปนั้นกลับมีความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นในใจเมื่อเขาไม่ต้องคอยใช้สมองจดจำอีกแล้วว่าเคยพูดโกหกอะไรกับใครไว้บ้างไม่ต้องหวาดผวาสะดุ้งตื่นเพราะกลัวว่าใครจะจับได้หัวใจที่เคยหนักอึ้งของเขากลับรู้สึกเบาสบายและโล่งอกอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมานานนับปียอดหยุดยืนนิ่งสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดลึกๆเขาสาบานกับตัวเองอย่างแน่วแน่ว่าชาตินี้ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่เขาจะไม่ยอมปริปากเอ่ยคำโกหกเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆอีกเป็นอันขาดเพราะเขาได้เรียนรู้คำสอนอันล้ำค่าแล้วว่าการทำธุรกิจหรือใช้ชีวิตหากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ย่อมนำพาไปสู่ความวิบัติคุกที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คุกที่ล้อมด้วยลูกกรงเหล็กแต่คือคุกของการโกหกที่สร้างขึ้นมาขังตัวเองและความสุขที่แท้จริงความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนั้นเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการมีความซื่อสัตย์ในหัวใจนั่นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดโกหกเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเอาตัวรอดมักจะไม่ได้จบลงแค่การโกหกเพียงครั้งเดียวครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นของวงจรแห่งการหลอกลวงที่จะบีบบังคับให้เราต้องสร้างคำโกหกเรื่องที่2ที่3ตามมาเพื่อปกปิดความผิดแรกเอาไว้การรักษาศีลข้อ4ไม่พูดปดจึงเป็นการตัดวงจรแห่งความทุกข์และทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างโปร่งใสและสงบสุขอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ